มาแล้วเนาะเจริญธรรมยามค่ำคืนสาธุกลับมาพบกันเช่นเคยเนาะเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงก่อนวันนี้วันที่26แล้วนะ26แล้ว26กุมภาพันธ์เผลอแป๊บเดียวเนาะจะหมดเดือนอีกแล้วเนี่ยเดือนนี้มี28วันด้วยนะเป็นไงสัญญาณภาพเสียงโอเคเนาะภาพเสียงโอเคครับเราจะพูดคุยกันเรื่องอะไรดีวันนี้ขอการครับขอการครับอาจารย์ครับขออนุญาตเปิดประเด็นกันแล้วกันนะครับว่าวันนี้อยากฟังพระอาจารย์พูดในเรื่องของระบบการทำงานของขันธ์ครับขันธ์ทำงานยังไงและเราควรตั้งประเด็นการศึกษาไว้ยังไงครับถึงขันธ์ห้าใช่ไหมครับขันธ์ห้าครับไม่ใช่ขันธ์ในห้องน้ำนะ มันทำงานโดยอัตโนมัติของมันเป็นระบบอัตโนมัติของมัน หรือเรียกตามภาษาธรรมว่าธรรมชาติ ธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้นเคยได้ยินไหมธรรมะคือธรรมชาติมันคือยังไงไม่เข้าใจ คือมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น เป็นของมันอย่างนั้น มันเป็นของมันอย่างนั้นแหละมันทำงานของมันอย่างนั้นเราจะไม่รู้หรอก เราอาศัยมาศึกษาเอาเราอาศัยมาศึกษาเอาให้เห็นประโยชน์ ให้ถือเอาประโยชน์ให้ได้นะจะเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะไม่รู้เลยมาจากไหนก็รู้แล้วก็จำได้หมายรู้ตามกำลังของอินทรีย์ของแต่ละคน สมบัติของแต่ละคนก็ทรงจำได้คลาดเคลื่อนกันนะมันมีนักเรียนอยู่40คนในห้องความสามารถในการเรียนรู้ในความกระจ่างในความเข้าใจเนี่ยจะไม่เท่ากันแล้วแต่ใจหรือแล้วแต่คุณสมบัติเนี่ยที่แตกต่างกันความคล่องตัวมันก็เลยมีคนที่มีสติปัญญาดีก็มีเห็นไหมคนที่มีสติปัญญาระดับกลางๆคนที่มีสติปัญญาแบบยังไม่แข็งแรงยังอ่อนอยู่คนที่ป่วยเป็นโรคจิตเลยก็มีนี่คือเวลาที่เขาทำงานคือเขาทำงานตามอัตโนมัติตามสมบัติของใครของมันแต่คนที่มีสติปัญญาในการเรียนรู้ได้เนี่ยก็จะเรียนรู้ในการถือเอาประโยชน์ให้ได้หลายๆครั้งในชีวิตที่เราเติบโตแล้วเราก็เรียนรู้เยอะแยะมากมายแต่ความรู้เหล่านั้นไม่ได้เกื้อกูลประโยชน์ต่อชีวิตเราเลยนะเมื่อความรู้เหล่านั้นไม่เกิดประโยชน์มันก็เลยเรียกว่าไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตเราโดยตรงนะท่านก็เลยสอนให้เรามาเรียนรู้ตัวเองให้ชัดก่อนนะเรียนรู้ตัวเองให้ชัดนะเมื่อเรารู้สึกตัวชัดแล้วเราก็จะเห็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวเองนะอะไรจะเป็นประโยชน์นะอะไรจะเป็นโทษเราก็ต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเองละนะขึ้นอยู่กับประสบการณ์ในการรู้ขึ้นอยู่กับความฉลาดในการเรียนรู้ถ้าใจของใครนะมีความเป็นกลางไม่ลำเอียงเพราะรักไม่ลำเอียงเพราะกลัวไม่ลำเอียงเพราะหลงมีความกล้าหาญในการเรียนรู้มันก็จะเห็นประโยชน์ได้เร็วแต่ถ้าเกิดว่ามีความลำเอียงแทรกอยู่ในใจมันก็ทำให้เรียนรู้ได้ช้าอันนี้คือความแตกต่างกันคือศักยภาพหรือว่าความสามารถในการเรียนรู้เนี่ยมีความแตกต่างกันนะเราก็เลยเรียนรู้ในการฝึกให้ใจเราเนี่ยมีความเป็นกลางฝึกสติสัมปชัญญะในการเฝ้าสังเกตในการรู้เท่าทันกระแสของอารมณ์กระแสของความคิดให้เราเห็นตามความจริงของขันธ์ว่าเขาทำงานของเขาอย่างนั้นนะตาทำงานเหมือนกล้องวงจรปิดเลื่อนได้นะกล้องวงจรปิดแค่รับรูปเหมือนกล้องวงจรปิด
ที่เขาคุยกันวันก่อนเรื่องอะไรโทรศัพท์เป็นโทรศัพท์แต่ข้อมูลนั้นถูกดึงมาใช้จากบนโลกจากสัญญาณที่ได้รับสัญญาณที่ปรากฏขึ้นเป็นสัญญาณที่มันประมวลผลแต่โดยอาศัยเครื่องมือรับมันไม่ใช่กันและกันนะแต่มันทำหน้าที่ร่วมกันนะประมาณนั้นนะถ้าเกิดว่าสติปัญญาเรามากพอเราก็จะเห็นความจริงนะเขาเรียกว่าหาประโยชน์ให้เจอความจริงในที่นี้คือความจริงที่จะเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตนะการเห็นความจริงของขันธ์เห็นมันทำงานแล้วจุดมุ่งหมายก็คือการที่เราไม่คล้องอยู่กับมันวางมันลงได้นั่นคือจุดมุ่งหมายสูงสุดของการศึกษาคือไม่หลงคือฝึกให้รู้ทันรูปฝึกให้รู้ทันเสียงกลิ่นรสสัมผัสฝึกให้รู้ทันอารมณ์ความพอใจไม่พอใจเมื่อความรู้สึกตัวทั่วพร้อมรู้เท่าทันแล้วเราก็จะเห็นว่าแท้ๆจริงแล้วเราหลงเข้าไปในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสโผฏฐัพพะเราหลงเข้าไปยึดถือเอาเราเข้าใจว่าเป็นเราจริงๆแต่เมื่อสติสัมปชัญญะรู้สึกตัวมันก็เลยเป็นคุยกันคนละเรื่องเพราะสิ่งนั้นไม่ใช่เราจริงๆเป็นเพียงแค่สัญญาณที่รับมาเห็นชัดปุ๊บมันก็เลยเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ได้จริงมันก็ไม่รู้จะพูดกับใครแล้วทีนี้สิ่งที่เราเห็นว่ามันไม่ได้จริงนั้นมันจะไม่จริงได้ยังไงเพราะมันจริงอยู่นานเห็นไหมมันก็เลยต้องดูตัวรับสัญญาณตัวอื่นๆด้วยเขาเรียกว่ารู้จักบุคคลรู้จักคนนี้ระบบเขาติดตั้งระบบสัญญาณหรือยังถ้าเขายังก็ต้องรู้ว่าเขายังไม่ติดตั้งระบบสัญญาณนั้นรู้จักคนรู้จักเรารู้จักเขารู้จักการรู้จักเวลารู้จักสถานที่รู้จักบุคคลโดยเฉพาะรู้จักประโยชน์อันนี้คือความฉลาดความฉลาดเฉพาะบุคคลเขาเรียกว่ามีปัญญารู้การรู้เวลารู้สถานที่รู้บุคคลโดยเฉพาะรู้จักประโยชน์สามารถละสิ่งที่เป็นโทษได้ก็เกิดขึ้นจากประสบการณ์ในการศึกษาในการเรียนรู้ของตนนั่นเองทุกอย่างเป็นประโยชน์ทั้งนั้นแหละการศึกษาจะเพิ่งเจาะจงไปว่าขันธ์มันทำงานยังไงเลยให้เรารู้หน้าที่เราเนี่ยนะรู้หน้าที่เขาอย่างเงี้ยมันก็จะมาเห็นชัดขึ้นก็จะเห็นถ้าคนที่มีเวลามากหน่อยก็เรียนรู้ก็จะเห็นหน้าที่ของรูปมันปรากฏแต่ตัวที่มันบีบคั้นมันกลับเป็นใจมันแค่รับรูปเฉยๆนี่กิเลสไม่ได้อยู่ที่ตาก็จะเห็นชัดโอ้ใจนี่เป็นตัวบงการทั้งหมดเลยแล้วทำไมใจตัวนี้มันชอบวิ่งดิ้นรนไปตามเรื่องราวต่างๆก็จะเห็นชัดขึ้นตัวนี้เหรอพระอาจารย์ใช่แล้วตัวนี้แหละคือกิเลสตัวที่มันดิ้นอยู่ภายในใจไปทำตาไปทำหูความพอใจความไม่พอใจมันอาศัยอยู่ไปตามความเห็นหรือทิฏฐิยิ่งเราปฏิบัติเรายิ่งเห็นมันทำงานได้ชัดนะเรียกว่าธาตุรู้เราเห็นมันทำงานชัดเราก็จะหลงไปกับมันหลงดีใจกับมันมันมีความสุขแล้วก็ดีใจกับมันอัตโนมัติเลยมันสุขเราก็สุขกับมันมันจะคือมันเป็นแดนเกิดของเราพอเราฝึกไปเรื่อยๆจนเราเห็นเท่าทันมันบ่อยๆมันก็จะถอนความรู้สึกตัวคือสุขนี้ก็ไม่จริงนี่หว่ามันจะแบบเห็นชัดขึ้นมันเป็นสติอีกอันนึงสติอีกชั้นนึงเห็นแล้วก็ถอยออกมาสังเกตคือเฝ้าสังเกตนั่นเองเฝ้าสังเกตไม่เข้าไปแทรกแซงการทำงานเห็นความรู้สึกตัวก็จะสอนให้เราแบบออกมาสังเกตไม่เข้าไปร่วมกับอารมณ์ทำให้เราแยกขันธ์ทำงานได้ชัดเราจะเห็นมันทำงานตามเหตุปัจจัยท่านก็เลยสอนให้เราออกไงเห็นไหมถ้าเราพัวพันอยู่ในบ้านในการทำงานในการแข่งขันใช่ไหมมันก็จะเป็นเรื่องเดิมที่เราเข้าไปพัวพันอยู่ในโลกเหมือนเดิมแต่ชีวิตของนักบวชเนี่ยออกจากการยื้อแย่งแข่งขันไงก็จะเห็นเหตุผ้ากาสาวพัดห่มไว้แล้วนี่เป็นสัญลักษณ์ของคนที่
ไม่ยื้อแย่งแข่งขันแล้วเห็นไหมไม่ได้ไปยื้อแย่งแข่งขันไม่ได้อาฆาตพยาบาทผูกโกรธเรียนรู้ในการออกแล้วนะเป็นสัญลักษณ์นั่นเองเป็นธงชัยของท่านท่านเหล่านี้เห็นตามผู้ปฏิบัติประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของผู้เจ้าก็พาตัวเองพ้นจากการยื้อแย่งแข่งขันพาตัวเองพ้นจากความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธพาตัวเองพ้นจากความเห็นผิดแต่ด้วยยุคของพวกเราก็เห็นได้ยากเนาะครูบาอาจารย์ที่เราจะได้เห็นเนาะเห็นได้ยากมากเพราะว่าค่านิยมในการบวชไม่เหมือนเมื่อก่อนนะทุกวันนี้ก็มีพ่อกับแม่สอนไม่ฟังแล้วก็ส่งไปบวชอย่างเงี้ยนะไม่สามารถเลี้ยงชีพได้มีปัญหาชีวิตเพิ่งออกจากคุกมาเอาไปบวชแก้ซวยก่อนประมาณนั้นบวชแก้บนถ้าหายป่วยจะบวชไปบวชแล้วก็ไม่ได้สนใจในการศึกษาอะไรหรือบางคนบวชเรียนจบแล้วก็หางานทำแต่งงานมีครอบครัวบางคนก็มีเป้าหมายชัดมองว่าเราอยากจะออกจากการแข่งขันเราออกจากการยื้อแย่งออกจากความอาฆาตออกจากความเห็นผิดเรารู้สึกว่าโลกนี้มันเต็มไปด้วยการแข่งขันที่รุนแรงเหมือนสงครามจะมีไหมการบวชแบบนั้นก็มองหาจนเจอครูบาอาจารย์มีจริงๆเลยนี่เอาแล้วทีนี้เกิดกำลังใจในการออกก็มีบุคคลที่แสวงหาหนทางในการพ้นทุกข์ก็มีคนบวชเพื่อเป็นสักขีพยานต่อคำสอนของพระพุทธเจ้าก็มีบวชแก้บนก็มีบวชเรียนก็มีอันนี้ก็เราไม่สามารถควบคุมบังคับบัญชาการใครได้จริงเห็นไหมเราไม่สามารถควบคุมบังคับบัญชาการใครได้จริงขนาดเราจะบอกให้ลูกเราตั้งใจเรียนให้ได้เกียรตินิยมยังยากเลยเห็นไหมขนาดตนของตนเองเราก็จะเห็นชัดเลยว่าเราไม่สามารถควบคุมบังคับบัญชาการอะไรได้จริงเลยทีนี้เราจะไปควบคุมบังคับบัญชาการอะไรใครได้จริงนี่แหละที่ท่านสอนสังคีเตนะปัญจุปาทานะขันธาทุกขาว่าโดยย่อคืออุปทานขันธ์ทั้ง5นี่แหละเป็นทุกข์เมื่อไรก็ตามที่ใจเราเข้าไปพัวพันติดอยู่ในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมบังคับบัญชาการได้จริงนั่นแหละเราจะเป็นทุกข์แล้วก็จะเห็นชัดเลยว่าโอ้ทุกข์จริงๆใจไปติดอยู่กับสามีใจไปติดอยู่กับภรรยาใจติดอยู่กับลูกใจติดอยู่กับคนนั้นทำไมคนนั้นไม่เป็นอย่างนั้นทำไมองค์นั้นไม่เป็นอย่างนั้นแล้วทำไมเราไม่เป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ยนะมันก็จะแบบทำไมไม่เป็นอย่างที่เราต้องการเพราะกิเลสมันไม่รู้มันก็เลยเข้าไปควบคุมบังคับบัญชาการในสิ่งที่มันไม่สามารถควบคุมบังคับบัญชาการได้มันก็เลยทุกข์ไปเองโดยที่ไม่มีใครสร้างเรื่องให้มันแต่มันทุกข์ไปตามความคิดของมันเองหรือว่าทุกข์ไปตามสัญญาของมันเองสิ่งที่เราทำได้คือความรู้สึกตัวและยอมรับความจริงเรียนรู้ในการยอมรับความจริงว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าไปควบคุมบังคับบัญชาการอะไรได้จริงมันจะมีกลุ่มคนไม่มากที่เห็นจุดนี้เห็นความจริงว่าจริงๆแล้วเราเข้าไปทำอะไรไม่ได้เลยก็จะมีกลุ่มคนส่วนใหญ่จะเชื่อว่าเราเข้าไปทำตรงนั้นได้ทำตรงนี้ได้มันจะเป็นอย่างนั้นนะแต่คนที่เริ่มรู้สึกตัวจะเห็นชัดว่าที่แท้แล้วเราทำอะไรไม่ได้เลยมันสุดวิสัยที่จะไปควบคุมบังคับบัญชาการแม้แต่ร่างกายของเรามันเป็นความรู้ที่ละเอียดมากสำหรับคนที่แบบเห็นลึกเข้าไปแล้วจะเห็นว่าสุดวิสัยต้องยอมรับว่าเราทำอะไรไม่ได้เนี่ยมุมมองตัวนี้จะแตกต่างกันในการดำเนินชีวิตของคนทีนี้คนที่ถอนความสำคัญมั่นหมายออกแล้วก็เลยเป็นแค่คนกลุ่มเล็กๆที่ไม่อยากจะไปยื้อแย่งแข่งขันเพราะว่าเห็นด้วยตัวเองชัดแล้วว่ามันไม่ได้ดังใจมันไม่ได้อย่างที่เราต้องการจริงๆก็เลยพาตัวเองออกจากการแข่งขันนั้นเรียกว่าเดินสู่ทางที่พระพุทธเจ้าตัดเอาไว้ชอบแล้วผู้ที่เดินตามคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองพระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคาพระอนาคาก็ดีแต่พระอรหันต์ก็ดีเป็นอย่างนั้นเห็นเป็นธรรมชาติหมายความว่ายังไงธรรมชาติของสิ่งนั้นเป็นอย่างนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเห็นของเรานั่นเป็นอย่างนั้นก็แดดมันร้อนคนไม่ใช่หุ่นยนต์ก็แดดมันร้อนหมายความว่ายังไงตัวที่บอกว่าแดดร้อนเนี่ยคือความเห็นแดดไม่ได้บอกว่าแดดร้อน
แดดเป็นแดดเฉยๆนะแต่แดดร้อนพอแดดร้อนปุ๊บแสดงว่าคนนั้นรู้ว่าแดดร้อนคนที่ไม่รู้ว่าแดดร้อนก็มีเพราะไม่ได้ไปตากแดดร้อนตรงไหนเพราะความเห็นของคนก็เลยไม่เหมือนกันแดดไม่ร้อนหรอกอ้าว นะคนชอบก็มีคนไม่ชอบกันความเห็นก็จะแหลกหลายแตกออกกระจายออกนะคำว่าแดดร้อนคนที่ไปใส่คำว่าแดดร้อนแดดคือสัญญาที่เราใช้คุยกันเห็นไหมร้อนคือนามเห็นไหมแดดคือนามใช่ไหมร้อนคืออาการเป็นยังไงนะพริกมันเผ็ดยังไม่ได้กินเลยจะเผ็ดได้ยังไงเห็นไหมระดับความเผ็ดไม่เผ็ดคนหนึ่งบอกเอ้าเผ็ด โอ้เผ็ดมากเลยเห็นไหมเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันแสดงว่าธรรมชาติของสิ่งนั้นเป็นอย่างนั้นแต่ตัวที่บอกเนี่ยเป็นตัวรู้เรียกว่าการทำงานของเขาเรียกว่าของขันธ์โดยธรรมชาติแล้วก็จะไม่เหมือนกันเราเรียกว่าอัตโนมัติของใครของมันตามสมบัติของใครของมันเนี่ยไม่ได้เหมือนกันแล้วแต่สัญญาคนเราก็เลยมีพฤติกรรมที่แตกต่างกันเห็นไหมคนเราคนเห็นไหมมนุษย์เห็นไหมพระนะสัตว์เดรัจฉานกระรอกนะสุนัขแมวสมบัติที่แสดงออกแตกต่างกันเขาไม่รู้กติกานะเขาไม่รู้กติกาเขาไม่รู้อะไรเลยนะเปรตนะอสุรกายเห็นไหมสมบัติความหิวกระหายนะการเข้าทำร้ายประหารอาฆาตพยาบาทผูกโกรธเห็นไหมอสุรกายทำร้ายได้นะความเปรตก็พบแห่งความหิวกระหายดิ้นรนต่อสู้นะพบของคนก็แล้วแต่อารมณ์นะอารมณ์ดีก็ทำดีอารมณ์ชั่วก็ทำชั่วคนคือคนให้เข้ากันนะถ้าเป็นมนุษย์คือผู้มีจิตสำนึกถูกปลุกแล้วแม้แต่ความเป็นคนเราก็ยังไม่เท่ากันนะคนที่มีจิตสำนึกถูกปลุกตื่นแล้วก็จะมีความกตัญญูกตเวทีเห็นไหมกว่าเราจะรู้จักคุณค่าของสิ่งที่พ่อกับแม่หยิบยื่นให้เราความกตัญญูจะปลุกขึ้นแค่ชีวิตของตัวเราเองก็ใช้เวลานานมากเลยนะกว่าจะถูกปลุกขึ้นเห็นไหมแต่ละคนก็จะมีถ้าเรารู้จักคุณค่าของบิดามารดาแล้วแสดงว่าเราเริ่มเป็นมนุษย์เห็นไหมถ้ายังไม่รู้จักคุณของบิดามารดาก็คนนี่แหละคนเปย์อยู่คนอยู่ยังกวนอยู่ยังวกวนอยู่แต่ถ้าเกิดว่าคนที่มีจิตสำนึกเนี่ยเริ่มพัฒนาแล้วมันมาจากจุดเดียวกันที่ท่านบอกว่าดอกบัวเกิดขึ้นจากโคลนตมคือพระอริยะเจ้าทั้งหลายก็มาจากปุถุชนนะมาจากการเรียนรู้ทั้งหลายนี่แหละการเรียนรู้พอเราเรียนรู้ผิดพลาดนะเรื่องนั้นจนรู้สึกตัวแล้วว่าโอ้ที่แท้เราไม่รู้อะไรเลยนั่นเราแค่หลงเข้าใจผิดไปเองมันเริ่มรู้สึกตัวแล้วยิ่งพอเรามาได้ยินได้ฟังธรรมะยิ่งทำให้เราเห็นตัวเองชัดขึ้นโอ้โหทำไมเราเพิ่งรู้ทำไมเราเพิ่งเห็นไหมแสดงว่าจิตสำนึกของเราเริ่มตื่นขึ้นสามารถรองรับกับพระสัทธรรมได้แล้วมันไม่ใช่ทุกคนจะสามารถรองรับได้นะคนที่มีจิตสำนึกของมนุษยธรรมโดยสมบูรณ์เท่านั้นเลยนะถึงจะรองรับกับพระสัทธรรมได้คนก็เลยมองว่าธรรมะเนี่ยเป็นเรื่องไกลตัวเพราะว่าคนหมู่มากคนส่วนมากเนี่ยจะเป็นคนคือแล้วแต่อารมณ์นะอารมณ์ดีก็ทำดีอารมณ์ไม่ดีคือเขาเรียกว่าปุถุชนนะคือปกติเป็นอย่างนั้นเว้นแต่คนที่มีจิตสำนึกได้ตื่นขึ้นนะมีจิตสำนึกของความกตัญญูกตเวทีตื่นขึ้นแล้วรู้จักคุณค่านะของชีวิตที่เราเติบโตนะบิดามารดารู้จักความรับผิดชอบรู้จักความเสียสละจะเกื้อกูลสติปัญญาจนรองรับกับพระสัทธรรมที่แท้จริงนะเราก็เลยจะเห็นว่าทำไมคนเรารู้สึกห่างไกลกันจังกับจากธรรมะใช่ไหมนี่แหละคือเหตุผลนะเพราะว่าคนเรานี้มันกดปุ่มให้จิตสำนึกตื่นไม่ได้มันต้องอาศัยบทเรียนแห่งทุกข์นะสังสารวัฏก็เป็นเพลิงแห่งทุกข์เป็นสนามเรียนเป็นห้องเรียนของคนที่ยังไม่รู้นั่นแหละคนที่เริ่มรู้ตัวแล้วก็เลยเรียนรู้ที่จะออกจากมันออกจากการยื้อแย่งออกจากการแข่งขัน
นะออกจากความโลภออกจากความโกรธออกจากความเห็นผิดออกจากความหลงก็เริ่มค่อยๆกระเทาะตัวเองออกนะเราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงไปว่าเมื่อก่อนเราไม่ใช่แบบเมื่อก่อนเราไม่ได้เป็นแบบนี้โอ้ถ้าจะเปรียบเทียบเหมือนกับเราเหมือนคนตาบอดเดินผ่านริมหน้าผานี่เป็นจุดที่แบบรู้แล้วว่าเส้นทางชีวิตที่ผ่านมานี่มันไม่น่ารอดแต่มันรอดมาได้แล้วยังมาเจอธรรมะนี่คือแบบผมไม่รู้จะขอบคุณยังไงที่มีคนแบบรักษาธรรมะไว้ให้พวกเราผ่านการเวลามา 2,000 ยังมีคนเคารพยังมีคนสักการะโอ้เป็นลาภอันประเสริฐของชีวิตธรรมะเป็นเหมือนกับแสงสว่างนำทางจริงๆคือแบบเป็นเข็มทิศนำชีวิตธรรมะนี่คือสิ่งที่เลิศคือสิ่งที่ประเสริฐสุดแล้วในโลกใบนี้ไม่มีอะไรจะเสมอเหมือนอีกแล้วถ้าไม่ได้พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาบอกทางแล้วก็ไม่มีทางที่จะรู้ได้เลยถ้าไม่ได้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านดำรงรักษาไว้เราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้เลยถึงแบบกราบแบบสิโลลาภต่อพระพุทธเจ้าต่อรัตนะอันประเสริฐพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหลายก็ดีท่านบอกล้ำเลิศประเสริฐจริงๆแท้อัศจรรย์น้อมกราบเคารพนอบน้อมระลึกถึงคุณอันประเสริฐของพระองค์ที่เป็นแบบแสงสว่างนำทางให้แก่สรรพสัตว์ช่วยบอกทางแก่คนที่หลงทางเพราะถ้าเราไม่ได้อาศัยธรรมะเราจะไม่รู้เลยว่าประโยชน์โทษเป็นยังไงมันแยกไม่ออกจริงๆอาศัยเรียนรู้แล้วกว่าจะรู้แต่ละเรื่องโอ้โหรอดมาได้ก็บุญแล้วกว่าจะรู้แต่ละเรื่องแต่พอได้ยินได้ฟังปุ๊บรู้เลยเราหลงทางมานานเป็นอย่างนั้นก็มีประเด็นที่พระอาจารย์ทิ้งไว้เมื่อวานแล้วก็ผู้ชมทางบ้านยังมีความสงสัยอยู่นะครับสงสัยว่าเขาสงสัยว่าเมื่อวานเนี่ยเห็นพระอาจารย์ได้พูดว่าอย่าเจริญจิตวิปัสสนาจนขาดน้ำใจอยากให้ท่านช่วยขยายความหรือยกตัวอย่างให้เข้าใจอีกหน่อยบางทีเรามุ่งเน้นแต่การปฏิบัติจนลืมมองเห็นคนที่อยู่ร่วมโลกกันใช่ไหมน้ำใจนะมุ่งแต่การปฏิบัติอย่างเงี้ยนะมุ่งแต่การปฏิบัติจนขาดน้ำใจพอปฏิบัติทำไปแล้วก็คนที่เขาไม่ได้ปฏิบัติทำไปแต่ก็จะกัดคอเขาอย่างเงี้ยนะก็คือแบบแรงน้ำใจไปเลยไม่มีน้ำใจเลยไปเพื่อปฏิบัติรักษาศีล 8มากลับมาเจอคนที่เขายังไม่ได้รู้จักธรรมะก็จะไปกัดคอเขาซะแล้วอย่างนี้นะคือแบบไม่แบบอะไรเนี่ยคุณนี่ควรปฏิบัติธรรมใช่ไหมเนี่ยปฏิบัติไปแล้วก็ยิ่งสำคัญในทิฏฐิอัตตามานะตัวเองคือมันต้องมีน้ำใจมันต้องมีทานปูไปมันต้องมีพื้นที่ให้คนได้เรียนรู้ด้วยแต่จุดนี้มันขาดคนที่บอกจริงๆเพราะเวลาที่เป็นเราจะไม่รู้ว่าเราเป็นพอกลับไปถึงบ้านปุ๊บทำไมเธอไม่รู้นี่ธรรมะต้องเป็นแบบนี้อย่างนี้ก็มันไม่รู้ไงไอ้คนไม่รู้ก็บอกคนไปวัดมันต้องเป็นบ้าขนาดนี้เลยเนี่ยเอาแล้วมันไปกับคนละเรื่องละสวนกันแล้วแต่ถ้าคนที่รู้รอบแล้วนะจะรู้ว่าใครเขายังไม่ได้ติดตั้งโปรแกรมไงเราไปคุยมันก็คุยไม่รู้เรื่องแล้วมันคนละโปรแกรมกันนะใช่ไหมก็ต้องรู้คนไงแต่สิ่งที่จะเกื้อกูลให้ธรรมะเข้าไปสู่จิตใจคนได้ก็คือทานเห็นไหมทำไมพระอาจารย์ถึงต้องไปไหนต้องมีโรงทานเห็นไหมเพราะว่าทานนี่จะเป็นเหมือนกับบันไดบันไดมีทานมีน้ำใจถึงแม้ว่าจะไม่รู้อะไรก็รู้ว่ามีน้ำใจแล้วถึงแม้จะไม่รู้เรื่องธรรมะนะเมื่อรู้ว่ามีน้ำใจมันก็เริ่มจะพอฟังกันได้แล้วมันเชื่อมโยงมันเป็นตัวเชื่อมโยงเราจะไปพูดเลยเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องอะไรไม่รู้เรื่องแต่ถ้ามีทานมีศีลมีการไม่เบียดเบียนเขาจะค่อยๆเรียนรู้ได้มันต้องบริบูรณ์กันทานศีลภาวนาเนี่ยต้องเกื้อกูลครบองค์ประกอบเคยเห็นไหมเขาสอนธรรมะอย่างเดียวเลยถามว่าทำไหมไม่สอนเฉยๆคือมันรู้ไหมพูดได้ธรรมะนะแต่ถามว่าน้ำใจมีไหมไม่เห็นใครแตกต่างด่าหมดเลยโอ้นี่คือคนปฏิบัติธรรมใช่ไหมเนี่ยยิ่งปฏิบัติยิ่งสำคัญตัวเองยิ่งถือตัวเองเห็นไหมที่ว่าเขามาโพสต์ด่าเราไงเราก็ทำไมเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนทำไมถึงโพสต์ด่าเราได้ถามไปถามมาลูกค้าหายว่างั้นลูกค้าหายเขาย้ายค่ายเพราะเรานี่แหละไปสอนเขา
นะทำให้เขาขาดลูกค้าทำยังไงล่ะ ยึดเครดิตใส่ร้ายเลย โอ้พอเหรอโอเคโอ้คิดได้เท่านี้เนาะแบบมันเห็นเนี่ยแบบยังไม่โตอ่ะมึงไหมอ๋อด่าเอาเลยเอาด่าแบบดิสเครดิตเอาอย่างเงี้ยเลยเหรออ๋อแบบมันยังไม่โตอ่ะมันยังแบบ ถ้ามองเห็นก็จะแบบนึกออกไหมดิสเครดิตอะไรอ๋อเป็นอย่างนี้เหรอเรื่องสอนถูกสอนผิดเนี่ยเห็นไหมโรงเรียนมันไม่ได้มีแค่มหาวิทยาลัยอย่างเดียวอนุบาลก็มีเตรียมอนุบาลก็มีประถมก็มีมัธยมก็มีมหาลัยก็มีนะด็อกเตอร์ก็มีเป็นอย่างนั้นมีหลายระดับการศึกษานะถ้าเราเห็นว่าอะไรจะเป็นประโยชน์เราก็ยินดีนะนึกออกไหมสำหรับเรานี่คือแบบดีมากเลยแหละนะอะไรจะเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเนาะตามสบายเลยนะยินดีด้วยซ้ำนะใครดีใครอะไรยังไงก็แบบอนุโมทนาด้วยอย่างเงี้ยนะไม่รู้จะไปอะไรเรียนรู้เอาเองนะบางครั้งนะบางอย่างก็พูดไปก็จะหาว่าอิจฉากันเนาะไปพูดแล้วอิจฉาเขาแล้วเนี่ยบอกเห็นได้ชัดเลยพอเขาขึ้นมาปุ๊บโอ้อิจฉาแล้วอย่างเงี้ยนะมันรู้ที่มาเลยไงบางอย่างในฐานะครูบาอาจารย์จะไปพูดได้ยังไงนะจะไปพูดว่าร้ายกล่าวร้ายได้ยังไงนะต้องให้มันมีเขาเรียกว่ามีข้อเท็จจริงนะมีหลักฐานมีข้อเท็จจริงนะแต่อย่างที่บอกนั่นแหละนะบัณฑิต100 คนนะไม่สามารถสู้คนประสาทคนเดียวได้ ไม่ใช่คนพาลนะคนประสาทด้วย นะบัณฑิต100 คนไม่สู้อันธพาลคนเดียวนะบัณฑิต100 คนไม่สามารถสู้กับคนประสาทคนหนึ่งได้นะก็แล้วแต่อุปนิสัยวาสนาของคนแล้วกันเป็นอย่างนั้นบางทีการที่เราไปชื่นชมครูบาอาจารย์ให้คนอื่นฟังคนอื่นก็หมั่นไส้ก็มีเหมือนกันนะเราเคยเห็นอยู่อย่าไปยกย่องสรรเสริญแบบเกินจริงนะอย่าไปแบบพูดเกินไปนะพูดแค่ว่าศึกษาเอาเองก็พอแล้วอันนี้ก็เป็นโทษอย่างที่ว่าการชื่นยกย่องสรรเสริญบูชาว่าจะมีคุณใช่ไหมอ้าวมีของแถมมาด้วย มีคนไม่ชอบด้วยเห็นไหมก็ต้องแบบก็ต้องรู้คนด้วยก็ต้องรู้บางอย่างเนี่ยเราพูดไม่ได้หรอกนะบางอย่างพูดไม่ได้ก็ต้องเรียนรู้เอาเองนะพระอาจารย์สอนเป็นยังไงไม่รู้เหมือนกันไปเรียนรู้เอาเอง มันพูดได้แค่นั้นอ่ะบอกว่าท่านดียังไงล่ะก็ไม่รู้อีกก็ต้องไปศึกษาเอาเองอีกอย่างเงี้ยนะคือมันไม่สามารถบอกได้เนอะไหมแต่บัณฑิตพึงรู้ได้บัณฑิตพึงรู้ได้ด้วยตัวเองตอบคำถามหรือยังไม่รู้เหมือนกัน น่าจะตอบไปแล้วครับ อีกคำถามหนึ่งนะครับอาจารย์ครับกราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะขอเรียนถามโยมปฏิบัติมานานแต่เมื่อวันที่16โยมนั่งดูลมหายใจโดยไม่ใช่ทำในรูปแบบอยู่ๆก็มีเสียงบอกว่าให้ไปตายซะอยู่ไปทำไมตายซะอารมณ์ของโยมเศร้ามากค่ะแต่เกิดขึ้นแป๊บเดียวก็หายไปมันคืออะไรแล้วจะต้องทำยังไงต่อคะก็ขำให้มันหน่อยอย่าไปตามมันเป็นตัวที่แบบมาลองดูใจเราตัวนี้มันจะคอยมาส่องดูใจเราถ้าเราไม่มีกรรมฝ่ายกุศลสร้างไว้เลยก็จะเวลาที่มีเรื่องอะไรมามันก็หดหู่เศร้าหมองไปได้บางทีใบไม้ร่วงก็หลอนนะคนไม่เคยมีกรรมฝ่ายกุศลรองรับนะแค่ใบไม้ร่วงก็เข้าใจว่าเขาแบบว่าเรานินทาเราไงนะเศร้าหมองไปเองไม่มีคนด่ามันก็ด่าตัวเองเลยนะก็ไม่ต้องเป็นอารมณ์กับมันนะไม่ต้องเป็นอารมณ์กับมันแค่เห็นมันก็พอแล้ว
อารมณ์ที่เกิดขึ้นได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ โอ้มันมีตัวที่มันมาท้าทายเราตลอดเวลาแหละเราเป็นคนชั่วมานานเราปฏิบัติดีไม่ได้หรอกนะมันไม่ให้เราปฏิบัติเลยนะถ้าเราจะเริ่มปฏิบัติเนี่ยเอาไว้ก่อนเหนื่อยมากแล้วเอาไว้ก่อนพรุ่งนี้ค่อยปฏิบัติเนี่ยมันเล่ห์เหลี่ยมมันสุดยอดเลยถ้ารู้ไม่ทันก็โดนมันต้อนจนมุมตลอดนะมันก็จะเหยียบย่ำเราซ้ำเติมเรามันเป็นกิเลสโอ้ยแหลมคมนะเวลาอยู่ที่แจ้งมันก็โอเคถ้าเราไม่สังเกตนะครับเวลาอยู่ที่ลับมันก็จะแปลงร่างออกมาต้องสังเกตขนาดนั้นนะต้องสังเกตคอยดูมันขยับมาท่าไหนนะต้องขนาดนั้นเลยที่แท้แล้วมันเป็นกิเลสที่นอนอยู่ในใจเรานะเราไม่เคยรู้หรอกว่าเรามีกิเลสถ้าไม่มีสติมากพอจะไม่มีทางรู้เพราะมันเป็นอันเดียวกันเราเข้าใจว่านี่คือเราเลยแหละนะมันเลือกให้เราหมดเลยแต่ที่แท้แล้วมันคือกิเลสทั้งหมดเลยกิเลสทำงานอัตโนมัตินะเราต้องฝึกสติสมาธิปัญญาจนให้ธรรมะทำงานอัตโนมัติเหมือนกันนะเมื่อมันหมุนข้างกลับปุ๊บเนี่ยกิเลสอยู่ไหนก็ลื้อออกหมดเหมือนกันเราจะเห็นความพิสดารเลย มีแต่ธรรมะเท่านั้นที่จะลื้อถอนกิเลสออกได้นะมีแต่ธรรมะเท่านั้นมีแต่สติสมาธิปัญญาที่บริบูรณ์เท่านั้นที่จะลื้อเอากิเลสออกจากใจเราไปได้ไม่มีสิ่งอื่นเลยเราถึงต้องแบบยอมเลยว่าแบบสิ่งที่ท่านเหมือนกับศาสตราวุธอย่างเงี้ยธรรมาวุธแบบอาวุธที่ล้ำเลิศที่สุดในโลกนี้ไม่มีอะไรจะเสมอเหมือนแล้วทานอาวุธศีลเป็นโล่เห็นไหมธรรมาวุธศีลเป็นเกราะป้องกันทานศีลภาวนาเนี่ยพละกำลังพ่อบ่มศรัทธาความเพียรฝึกซ้อมรบอยู่ตลอดแข็งแกร่งนะไม่ได้ประมาทตายใจต้องซ้อมรบอยู่ตลอดเป็นสงครามภายในนะสงครามที่ไม่มีที่ว่างสำหรับคนจนตอกนะคนยอมจำนนสงครามนี้เป็นสำหรับคนที่ลุกขึ้นมาต่อสู้เท่านั้นเราถึงจะเอาชนะมันได้นะต้องเห็นโทษของมันซะก่อนเห็นโทษของกิเลสเห็นโทษของความหลงเห็นโทษของความเห็นผิดซะก่อนหลายคนได้ไปสำนึกตัวเองอยู่ในคุกในตารางนั่นแหละถึงจะได้รู้สึกตัวว่ามันหลอกเราแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนนะมันต้องมีเหตุได้เห็นความเจ็บไข้ได้ป่วยเห็นความชราค่ำค่าเห็นความผิดหวังเห็นความไม่สมดังใจอย่างนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่คอยสะท้อนให้เราเห็นว่าเพราะเราเองนี่แหละที่หลงเข้าไปยึดถือเอาสิ่งเหล่านั้นเองเราหลงไปเองกว่าเราจะรู้สึกตัวประสบการณ์สอนเราถ้ามีคนบอกคนสอนคนแนะนำก็ทำให้เราแบบชัดขึ้นไงโอ้ยดีใจนะเหมือนพ่อสอนสักคำหนึ่งโอ้ยดีใจมันเป็นคำสอนที่ล้ำค่ามากจะจำไว้ในหัวใจเลยอย่างเงี้ยนะแบบจำไว้เป็นคำสอนที่ดีมากเลยอย่างเงี้ยนะเรียนรู้ยอมรับไม่ตัดสินโอ้ยมีคนเหมือนมีคนบอกเนี่ยนะไม่มีคนบอกก็นึกไม่ออกจะเอายังไงวะเนี่ยเจอสุขเจอทุกข์เจอคนป่วยเจอคนเอาเปรียบอย่างเงี้ยเรียนรู้ยอมรับโลกของความเป็นจริงเราเลือกไม่ได้ดังใจเรานะไม่ตัดสินคือไม่ต้องไปหาเหตุผลอะไรทั้งนั้นยอมรับแบบโง่ๆนี่แหละนะเรียนรู้ในการทำลายความเห็นตัวเองโอ้เป็นคำสอนที่ประทับใจอยู่ในใจคือแบบดำเนินไปได้นะเวลาใช้ชีวิตก็ดำเนินไปได้เจอเหตุการณ์สุขเหตุการณ์ทุกข์ก็ระลึกขึ้นได้ว่าครูบาอาจารย์ท่านสอนเราเอาไว้แล้วเราก็เรียนรู้ในการยอมรับในการเผชิญกับเรื่องราวต่างๆโดยที่เราไม่ต้องไปตัดสินอะไรไม่ต้องไปหาเหตุหาผลอะไรกับมันอดทนนะลูกเห็นไหมพ่อสอนให้เราอดทนเว้ยอดทนนะลูกนะเป็นลูกอย่าให้ต้องเตือนเป็นครั้งที่สองเฮ้ยไม่ได้เว้ยพ่อเราจะเอาจริงแล้วเว้ย อย่าให้ต้องเตือนเป็นครั้งที่สองอย่างเงี้ยนะเฮ้ยไม่ได้ต้องรู้ตัวได้แล้วอย่างเงี้ยนะอย่าไปถือเอาสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้อย่างเงี้ยมันก็เป็นคำสอนที่แบบบางห่วงจังหวะเวลาของความคิดที่มันยังอ่อนแออยู่นะเห็นเขาซื้อโทรศัพท์ใหม่แวบหนึ่งอยากได้แบบนั้นวะอย่างเงี้ยนะนั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่ของเราจะไปถือเอามันจะมีหลักที่มันเป็นเครื่องคุ้มครองตัวเองไม่ให้มันเอียงตกลงไป
นะอย่าไปเบียดเบียนเขาด้วยวาจานะคำพูดกระทบกระเทียบนี่แหละมันจะนำพาปิชปากแตก ยังไม่ทันได้พูดเลยมันแบบมันโทษอ่ะมันเห็นโทษอ่ะแต่ถ้าเราแบบรู้อย่างเงี้ยนะรู้โทษรู้ภัยแล้วเราก็จะระวังตัวระวังกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมท่านสอนให้เรารักษากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอะไรที่เป็นโทษให้ละเว้นมันเสียเราไม่ควรพูดแบบนี้ทำร้ายหัวใจพ่อแม่เราไม่ควรพูดอย่างนี้ทำร้ายเพื่อนเราไม่ควรพูดอย่างนี้ทำร้ายลูกค้าเราไม่ควรพูดอย่างนี้เห็นไหมมันเริ่มเรียนรู้แล้วเห็นไหมไม่ถือเอาสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้นะมันก็วางใจถ้าเกิดว่าเพื่อนมาแล้วของหายอยู่ตลอดมันหายไปได้ยังไงวะเนี่ยมองเห็นไหมมันก็จะแบบวางใจให้เพื่อนไอ้คนนี้มันมาแล้วเว้ย อะไรจะหายอีกวะเนี่ยเห็นไหมไม่เห็นผิดจากทำนองคลองธรรมไม่เห็นคาดเคลื่อนก็เรียนรู้ฟังครูบาอาจารย์ท่านว่าไงว่าอย่างนั้นตามทำไม่คิดไปเองก็ทำให้ชีวิตเราเนี่ยดำเนินไปได้ชัดขึ้นตรงขึ้นทีนี้นิดหนึ่งครับอาจารย์เนื่องจากฝั่งที่เขาเรียกที่พระอาจารย์เรียกว่ากิเลสตะเกียครับมันทำงานอัตโนมัติว่องไวมากเลยจนบางทีมันพลั้งมันเผลอไปไงครับตามมันไปโจทย์หรือแบบฝึกหัดสำหรับนักศึกษาเรียนรู้นักภาวนาก็แล้วกันนะครับว่าโจทย์แบบฝึกหัดอันแรกเลยที่เราควรตั้งไว้คือไงครับเราต้องเห็นตัวมันก่อนครับคือต้องเห็นความผิดพลาดก่อนเราถึงจะเรียนรู้มันได้เราจะรู้ว่าอ๋อนี่เราเป็นอย่างนี้เราก็จะรู้ตัวเองความรู้สึกตัวแรกคือกลับมาระวังตัวเองนี่แหละคือโจทย์เราจะเห็นมันตั้งเขาแล้วมันทำงานแล้วมันจะไปแล้วจะเห็นมันทำงานเพราะนั้นก็คือกลับมาฝึกมารู้สึกตัวบ่อยๆรู้สึกตัวขอเป็นคำถามทางบ้านบ้างก็แล้วกันครับมีคำถามจากทางบ้านบ้างไหมคำถามทางบ้านนะครับกราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะถ้าเราทำงานเก่งแล้วเพื่อนร่วมงานไม่ชอบเราควรแก้ไขยังไงและตั้งความรู้สึกตัวเองไว้ยังไงคะเราอยู่ในฐานะไหนมันรายละเอียดนะมันอยู่ในฐานะไหนเราอยู่ในฐานะเพื่อนร่วมงานที่แบบระดับเดียวกันหรือเป็นหัวหน้างานหรือเป็นเจ้าของกิจการคือแต่ละฐานะก็จะไม่เหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดอยู่ในฐานะที่เราถามเนี่ยก็น่าจะอยู่ในฐานะเสมอกันเนาะเป็นพนักงานเหมือนกันแต่ว่าเราทำงานเด่นกว่าเขานะเพื่อนไม่ชอบทำยังไงดีนะจริงๆแล้วการทำงานเนี่ยเราไม่ได้ไปหาเพื่อนอยู่แล้วทำงานเนี่ยคือเราไปก็เรียกว่าไปหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวการที่เราทำงานเนี่ยเราก็ต้องดูเนื่องไหมถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถทำงานช่วยเหลือเขาได้เขาก็ไม่รู้จะจ้างเราทำไมถ้าเกิดว่าเราสามารถส่งเสริมช่วยเหลือไปช่วยเขาแก้ไขปัญหาได้นั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องทำนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำนะทำงานก็คือทำงานนะแต่ถ้าเราอยากจะทำงานให้มีความสุขมันก็จะต้องรู้คนที่ทำงานร่วมกันคือเพื่อนร่วมงานก็จะต้องรองรับกันได้นะบางอย่างถ้าทำตัวเด่นเกินไปก็ไม่ดีนะบางทีเก่งเกินไปก็ไม่ดีนะมันก็ต้องเขาเรียกว่ามันต้องมีมันถึงต้องมีกิจกรรมภายในทีมให้ทำความเข้าใจกันนะบางคนเริ่มต้นไม่เหมือนกันบางคนศักยภาพไม่เหมือนกันแต่ว่าพอเราได้ทราบที่มาที่ไปของกันและกันนะอันนี้คือวิธีการแก้ไขปัญหาขององค์กรนั้นๆนะแต่ถ้าเขาไม่ได้จัดให้ก็ไม่มันก็ตามเหตุปัจจัยนั่นแหละนะแม้แต่รู้สูตรที่ดีแล้วแต่ด้วยวิบากมันก็ควบคุมไม่ได้อีกนะด้วยเหตุนะเหตุปัจจัยตัวแปรนะวิบากกรรมแต่เราก็ไม่สามารถเลือกให้ได้ดังใจเราหรอกว่ามันจะเผชิญอะไรดีไม่ดีเราไม่สามารถเลือกได้คนพอใจคนไม่พอใจเป็นโลกธรรมอยู่แล้ว
นะสุดท้ายเราก็ต้องเรียนรู้ในการฝ่าฟันผ่านไปให้ได้นะมองถึงครอบครัวนะมองถึงครอบครัวทำงานเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวดูแลครอบครัวนะเพื่อนร่วมงานก็เอาขอบเขตที่พอดีก็พอแล้วไปแบกเอาก็ไม่ได้นะมีคนชอบใจก็ดีคนไม่พอใจก็มีโลกธรรมมีคนรักมีคนไม่ชอบก็เป็นโลกธรรมมีสุขมีทุกข์มีนินทามีสรรเสริญแต่ให้เรารู้ตัวเองเห็นเป้าหมายตัวเองให้ชัดแล้วก็ดำเนินตัวเองให้ไปถึงเป้าหมายให้ได้ก็ต้องมีความอดทนมีความรับผิดชอบโดยเฉพาะกลับมาทบทวนสำรวจดูตัวเองกราบพระอาจารย์ค่ะ ภาวนาไปทำไมมันมีแต่ความรู้สึกแปลกแยกกับตัวเอง มีอาการงงๆว่ามันไม่เหมือนเดิมกราบสาธุค่ะ เราจะเห็นตัวเองชัดขึ้นเราจะเห็นตัวเองเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเองชัดขึ้นการปฏิบัตินะเห็นได้ชัดขึ้นรู้เองได้เลยนั่นแหละถูกต้องแล้วสำรวจดูตัวเองนั่นแหละถูกต้องแล้วนะเมื่อเห็นอัตตาแล้ว เราทำได้แค่ดูมันไปเรื่อยๆหรือครับ ใช่แล้วเราต้องเรียนรู้ในการฝึกด้วยนะฝึกน้ำใจฝึกทานฝึกศีลฝึกความรับผิดชอบตัวเนี้ยมันก็จะค่อยๆขัดเกลาอัดทิฏฐิอัตตาตัวเองให้เบาบางลงได้เห็นทุกข์เห็นธรรมขอให้พระอาจารย์ตะวันช่วยอธิบายให้เข้าใจง่ายๆด้วยเจ้าค่ะ เห็นทุกข์แล้วก็จะเห็นชีวิตของเรานั่นแหละคือบทเรียนที่สอนให้เราเรียนรู้ได้ดีนะธรรมะคือสิ่งที่จะเกื้อกูลประโยชน์ต่อเราถ้าเราไม่มีประสบการณ์ความผิดพลาดเราจะไม่สามารถเรียนรู้อะไรได้เลยทุกข์ที่เกิดขึ้นทุกบาดแผลที่เกิดขึ้นในชีวิตนั่นแหละคือสิ่งที่กำลังสอนให้เราเติบโตนั่นเองนะ กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์ทำไมรู้สึกว่าเวลาอารมณ์โมโหเราเบรกไม่ได้ ตอนที่ร่างกายเราเหนื่อยกายมันมีผลต่อใจด้วยเหรอคะสำหรับผู้ฝึกใหม่ค่ะมันเชื่อมโยงกันเมื่อไหร่ก็ตามที่ใจเรายังไม่มีกำลังที่จะดูแลตัวเองได้ยังไม่มีกำลังฌานนะมันก็ยังคงอาศัยกายและกายเราก็จะมีอิทธิพลมากนะกายกับใจจะทำงานควบคู่กันเพราะมันอาศัยกันอยู่เป็นสิ่งที่อาศัยกันอยู่นะจนกว่าว่ากำลังของใจเราจะมีพละกำลังขึ้นมาแล้วมีเรือนของใจแล้วเรือนของใจแข็งแกร่งแล้วทีนี้กายก็จะเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้สอยแล้วคนที่มีสมบัติที่เป็นคนขี้อิจฉาคนอื่นเกิดจากกรรมอะไรเจ้าคะยังไม่โตนะยังอันธพาลอยู่ยังพาลอยู่ยังไม่โตยังงอแงอยู่ยังอยู่ในภพของปุถุชนดิ้นรนแข่งขันต่อสู้กันไปถ้าเป็นพระอริยชนเนี่ยจะเรียนรู้ในการให้อภัยได้รู้สึกว่าความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธความมาดร้ายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจเศร้าหมองก็จะเห็นโทษของความโกรธนะความริษยาพวกนี้เห็นโทษทั้งหมดแต่คนที่ยังไม่เห็นเนี่ยคือคนที่ยังไม่โตยังเป็นพาลอยู่คำถามต่อไปครับขอโอกาสพระอาจารย์ครับตอบคำถามเป็นกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติใน2ประเด็นครับประเด็นที่1คฤหัสถ์เป็นทางคับแคบเป็นทางมาแห่งทุลีกับประเด็นที่2ไม้ที่ชุ่มด้วยยางไม่สามารถจุดไฟให้ติดได้คือการดำเนินชีวิตแบบฆราวาสเนี่ยมันพัวพันเกี่ยวข้องอยู่ในฐานะในหน้าที่ต่างๆนะมันมีเรื่องต่างๆที่ให้เราต้องกังวลนะการทำงานการแข่งขันการต่อสู้นะรายละเอียดมันจะเยอะแยะมากมายการดำเนินชีวิตนะเจอตำรวจเจอภาษีเจอ
หลายๆอย่างที่มันเข้ามาเกี่ยวข้อง เจอบุคคล เจอเพื่อนนะเพื่อนดีเพื่อนไม่ดีเห็นไหมมันเลือกไม่ได้โอกาสคือโอกาสที่เราจะเลือกให้มันปลอดภัยเนี่ยมันเลือกไม่ได้นะแล้วโอกาสที่เราจะต้องแข่งขันก็ ถ้าเราอยู่ในโลกแล้วเราไม่แข่งขันก็ไม่ได้อีกมันก็ต้องตามกติกาของโลกไปนะนี่คือสิ่งที่แบบออกไม่ได้นะคนที่อยู่ในโลกเนี่ยก็เลยจำเป็นจะต้องอยู่ในลู่ของการแข่งขันบังคับให้เราต่อสู้อยู่ตลอดเวลาเหมือนเดินทางเข้าสงครามอยู่ทุกๆวันทีนี้เรื่องที่สองก็คือเรื่องไม้สดที่ยังชุ่มอยู่ด้วยยางและยังแช่อยู่ด้วยน้ำนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้คนที่จะบรรลุธรรมได้นะเปรียบเสมือนกับกิ่งไม้สดที่แช่อยู่ในน้ำนะกิ่งไม้สดที่ชุ่มอยู่ด้วยยางและแช่อยู่ในน้ำเปรียบเสมือนกับสมณพราหมณ์นะที่ยังแช่อยู่ในกามและยังมีความยินดีพอใจอยู่ในกามจะทำความเพียรมากขนาดไหนก็ตามก็ไม่เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งคือทำยังไงไฟก็ไม่ติดนะออกมาก็กิ่งไม้สดที่ยกขึ้นมาจากน้ำแล้วแต่ยังชุ่มอยู่ด้วยยางแม้จะออกมาจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสจากกามแล้วแต่ใจยังพัวพันเกี่ยวข้องอยู่ยังมีความยินดีอาลัยอาวรณ์พัวพันเกี่ยวข้องอยู่ในกามนั้นก็ไม่เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งก็ก่อไฟไม่ติดอีกแต่ถ้าเกิดว่าพึงด้วยตบะให้แห้งแล้วแม้ประกอบความเพียรไม่มากก็เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งแม้ไม่ต้องพยายามมากคือมันพร้อมที่จะรู้อยู่แล้วคือใจเนี่ยมันไม่ได้มีความอาลัยอาวรณ์ยินดีพัวพันอยู่คือแม้ไม่ได้มีความยินแบบแม้ประกอบความเพียรคือไม่ต้องพยายามมากเท่าไหร่แต่มันก็พร้อมที่จะเกื้อกูลให้รู้ได้ท่านก็เลยว่ามันขึ้นอยู่กับใจเราถ้าชุ่มอยู่ก็คือเรายังพัวพันยินดีพอใจอยู่ในกามอยู่แล้วเราก็มาสังเกตดูว่ามีความอาลัยอาวรณ์มีความยินดีอยู่มีความคล่องอยู่หรือเปล่ามันจะเป็นตัวลังอยู่ทำให้ใจไม่มีกำลังของความตั้งมั่นนะหรืออุปมาอีกอย่างหนึ่งคือเปรียบเหมือนท่อนซุงนะท่อนซุงตอนนั้นท่านเห็นท่อนซุงที่ไหลตกลงไปในลำธารนะการประพฤติพรหมจรรย์ก็เหมือนกับท่อนซุงที่ตกลงไปในลำธารนี้นะระยะทางเนี่ยกว่าจะไปถึงมหาสมุทรเนี่ยมันใช้เวลามันมีทั้งจุดที่คดเคี้ยวมีน้ำวนมีทั้งคนดึงขึ้นอย่างเงี้ยนะโอกาสยากมากเลยที่จะขอนไม้ขอนนั้นจะไปถึงมหาสมุทรทะเลหลวงการประพฤติพรหมจรรย์ก็ไม่ให้ไปติดอยู่ฝั่งทางนู้นและให้ไม่ติดอยู่ฝั่งทางนี้ไม่ถ้าจะเปรียบไม่ให้ไปยุ่งเรื่องของคนอื่นแล้วก็ไม่ให้ติดอยู่กับเรื่องของตัวเองนะให้มันอยู่ตรงกลางไม่ให้จมลงไม่ให้หมกมุ่นอยู่ในกามไม่ให้ดึงขึ้นมันก็จะมีที่ดึงขึ้นแบบประพฤติพรหมจรรย์เพื่อความเป็นเทวดาเป็นเทพมีความปรารถนาแบบนั้นนะบางอันก็ถูกเขาดึงขึ้นไปใช้อย่างเงี้ยประพฤติพรหมจรรย์เหมือนกับคนที่บวชแต่ก็ถูกเขาเกี่ยวดึงขึ้นไปใช้ไปกลับไปใช้ชีวิตแบบคฤหัสถ์อย่างเงี้ยนะหรือว่าจมลงในอำนาจของกามคุณหรือว่าจมลงไปในน้ำวนหรือว่าเน่าในก็มีคือแบบประพฤติแค่เปลือกแต่ว่าภายในนี่คือแบบไม่มีแก่นสารคือเน่าไปแล้วก็มีนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคือเราต้องรักษาประคับประคองตัวเองไม่ให้ติดอยู่ฝั่งทางนู้นไม่ให้ติดอยู่ฝั่งนี้ไม่ให้ปรารถนาเป็นนั่นไม่ให้ปรารถนาเป็นนี่ไม่ให้ติดอยู่กับกามคุณคือแบบค่อยประคับประคองตัวเองไปจนถึงที่สุดคือมหาสมุทรทะเลหลวงคือข้ามฝั่งคือพระนิพพานนะคือต้องผ่านอุปสรรคนั่นเองต้องฝ่าฟันอุปสรรคต้องเจอกับเรื่องราวต่างๆค่อยๆเรียนรู้ในการกระเทาะออกนะเรื่องราวต่างๆคือเราต้องผ่านไปให้ได้ผู้ฟังที่นี่ใครมีคำถามบ้างครับใครมีคำถามอยากจะเรียนสอบถามพระอาจารย์ไหมครับยกมือได้นะครับถ้ายังไม่มีทางบ้านต่อก็แล้วกันนะครับเห็นความคิดแต่เห็นมันคิดรู้บ้างไม่รู้บ้างพระอาจารย์ขอเมตตาชี้แนะแนวทางหน่อยครับก็เรียนรู้ไป
ถูกต้องแล้วเฝ้าสังเกตแล้วก็เรียนรู้ไปนะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนั่นแหละถูกต้องแล้วนะแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ไป ขอเรียนสอบถามเจ้าค่ะกำลังภาวนาอยู่ได้กลิ่นหอมของธูปมันเกิดจากอะไรเจ้าคะแค่เห็นก็พอไม่ต้องไปตามหานะแค่เห็นก็พอนะลึกๆแล้วไม่อยากเกิดเลย เพราะมันทุกข์มากเจ้าค่ะ แต่ปฏิบัติอยู่มันยังไม่มีความต่อเนื่องจะต้องทำยังไงดีคะก็ต้องเพิ่มความสม่ำเสมอไปเรื่อยๆก็ต้องเพิ่มความสม่ำเสมอเพิ่มความสม่ำเสมอไปทำไปเรื่อยๆนะเหนื่อยก็พักนะแล้วลึกขึ้นได้กับปฏิบัติต่อทำไปเรื่อยๆนะอันนี้ขออนุญาตขมวดเป็นคำถามเพื่อการสื่อสารที่ง่ายนะครับเขาบอกว่าทำไมเขาปฏิบัติไปแล้วเนี่ยเขาดูคนไม่เหมือนคนเลย ดูบางคนไม่ได้ต่างจากสัตว์เลยเนี่ยเกิดจากเหตุอะไรครับเรียนรู้เอานะเรียนรู้เอานะคนก็เหมือนหมุนไปตามพฤติกรรมของใครของมันบางทีก็เห็นเหตุแห่งกรรมและผลของกรรมนะบางทีเห็นเปรตในร่างมนุษย์นะบางทีเห็นเทวดาในร่างมนุษย์นะบางทีเห็นสัตว์ในร่างมนุษย์นะเห็นอสุรกายในร่างมนุษย์ก็เห็นได้เหตุแห่งกรรมคือมันเห็นตั้งแต่เป็นแล้วอ่ะเห็นได้เรียกว่าเห็นเหตุแห่งกรรมและผลของกรรมเห็นได้อยู่เห็นที่มาด้วยนะบางครั้งเนี่ยเห็นที่มาด้วยโอ้ด้วยกรรมนี้เนี่ยบางทีเห็นได้ด้วยแต่ถ้าภาวนาไปแล้วไม่เห็นสิ่งเหล่านี้ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมครับอาจารย์ไม่เป็นไรขอให้รู้ตัวนะขอให้รู้ตัวรู้ทันอารมณ์ตัวเองความพอใจไม่พอใจไม่โลภไม่โกรธไม่หลงก็ถือว่าใช้ได้แล้วอยู่ในกรอบขอบเขตในการศึกษาของความรู้สึกตัวนะความโลภเบาบางลงความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธเบาบางลงความหลงเบาบางลงใช้ได้แล้วน้อมกราบค่ะพระอาจารย์นิพพานเป็นสภาวะยังไงเจ้าคะกราบสาธุค่ะนิพพานนะบอกไม่ถูกเหมือนกันดับสนิทไม่มีเหลือ นะดับเย็นเย็นพูดยังไงพูดไม่ถูกหรอกนะดับความทุกข์ความเล่าร้อนภพที่มันขังเรามานานมันได้ดับลงไปเสียแล้วที่พอพูดได้เนาะมันพูดก็พูดไปก็เท่านั้นอีกแหละมันต้องไปเห็นเองขอโอกาสถามว่าถ้าเราพูดความจริงแล้วเราสาบานว่าเราพูดจริงแต่คนที่โกหกให้เขาสาบานด้วยแบบนี้จะผิดไหมเจ้าคะมันก็ไม่ผิดนะสาบานเพื่ออะไรก็ไม่รู้สงสัยมีเรื่องอะไรกันเหมือนสอเหมือนอะไรนะเนาะต้องสาบานนะก่อนทำงานนะส่วนโกหกหรืออะไรก็แล้วแต่สมบัติของคนสาบานมาหลายรอบแล้วเห็นรอดตลอดสาบานอีกรอบจะเป็นไรไปเอากราบนมัสการครับพระอาจารย์ขอทราบวิธีจัดการกับกามราคะที่ชอบเกิดตอนฝันครับผมผ่อนอาหารแล้วครับมันก็เวลามาเล่นงานไม่ได้ก็จะเข้าไปเล่นงานในความฝันมันก็จะแบบตามเข้าไปตามในฝันเลยทีนี้เราก็ฝึกเอาเองนะ
ฝึกสติสัมปชัญญะตั้งมั่นนะดีแล้วนะดีแล้วทำอยู่อย่างสม่ำเสมอนี่มันจะตามเข้าไปในความฝัน โอ้คำถามนี้เขาบอกว่า ผมเป็นเปรตทุกวันทำยังไงดีจะให้พ้นจากเปรตครับ ดีมากเลยนะที่เห็นตัวเองนะดีมากเลยนะที่รู้จักสมบัติตัวเองนะให้รักษาศีลนะให้รักษาศีลแล้วก็ให้เรียนรู้ในทาน แล้วก็ฝึกความอดทน คือเห็นมันอยู่แต่ว่าให้เราตั้งมั่นอยู่กับศีลและธรรมให้ได้เอาศีลเป็นที่พึ่งเป็นสรณะเอาธรรมะเป็นที่พึ่งเป็นสรณะนะแล้วมันจะค่อยๆเปลี่ยนภพมันจะเห็นตัวเองนะเห็นความโลภในใจเห็นความปรารถนาอยากได้อยากมีอยากเป็นเห็นบางทีมันคิดแบบโกงเขาเลยแบบฆ่าเขาเลยอะไรแบบสารพัดเลยนะภายในใจเราอะเราเห็นโอ้นี่มันอสุรกายชัดๆนี่หว่าโอ้นี่มันเปรตชัดๆนี่หว่ามันก็จะเห็นให้เราอดทนแล้วก็ตั้งมั่นในศีลธรรมเราไม่ประพฤติตามมันแล้วใจภพของใจก็จะค่อยๆเปลี่ยนมันจะมีความยินดีในธรรมดีมากเขาน่าจะอยากจะได้กำลังใจจากพระอาจารย์นะครับเป็นคนเดียวกันนะครับเขาบอกว่าเขาเห็นอย่างเงี้ยแล้วเขามีความทุกข์มากเกิดขึ้นในใจถ้าเราไม่ได้ทำไม่เป็นไรนะนึกออกไหมคือเราเห็นอาการมันเคยมีพระไปถามเหมือนกันนะเรื่องเวลาเห็นส้วมเนี่ยอยากจะกระมุดลงไปในโถส้วมไปกินขี้นะมันเป็นยังไงพระอาจารย์บอกโอ้มันเป็นภพที่มันปรากฏในใจเราดีแล้วที่เราเห็นมันแค่เห็นมันนะแต่ให้เราตั้งมั่นในความรู้สึกตัวแค่เห็นมันไปคนที่ปฏิบัติจะเห็นมันแล้วเราจะไม่หมุนไปตามมันเราจะถูกแยกออกนั่นแหละภพมันจะเริ่มค่อยๆถูกทำลายนะความกลัวกามที่เราไปตามมันนะมันจะถูกลื้อออกแล้วทำลายไปมันจะถูกแยกออกทำลายไปนั่นแหละคือการปฏิบัติแค่เห็นมันสรุปมีไหมครับญาติธรรมที่นี่ใครมีคำถามไหมครับเวลาที่ปฏิบัติเนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาหมดเลยพิสดารบีบคั้นเล่าล้อเราต้องทนมากต้องทนกับการภาวนาต้องทนจนกว่าว่าภพต่างๆมันจะค่อยๆเจือจางออกมันจะเบาไปเรื่อยๆแต่ช่วงที่มันโหมมาเนี่ยมันจะรุนแรงมากกามมันจะรุนแรงความกลัวอารมณ์รุนแรงมากแต่เราต้องทนอยู่กับความตั้งมั่นมันจะค่อยๆคลี่คลายออกไปนะคือเราไม่ตามมันสังเกตดูเวลาที่มันมาปุ๊บเราก็จะตามมันเลยอัตโนมัติเลยแต่พอเราบวชปุ๊บเราไม่ตามมันเราจะไม่ไปเราจะตั้งหลักอยู่กับที่ไม่มีเหตุผลใดที่เราจะต้องไปไม่มีที่ไหนที่เราจะต้องไปตามเหตุผลข้ออ้างของมันตั้งหลักจนกว่าว่ามันจะขาดจากใจไปตอนนี้มันจะนำทางเราไปเลยใจเรามันจะนำทางไปครับขอโอกาสเป็นคำถามสุดท้ายนะครับนั่งเงียบๆคนเดียวเหมือนว่าเราจะนั่งดูลมหายใจแต่ในขณะเวลาที่มีใครมาคุยด้วยทำไมเราถึงรู้สึกหงุดหงิดคะมันมีความหวงแหนพื้นที่ส่วนตัวอยู่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเห็นนะมีคนมาแย่งพื้นที่ตัวเองไปแล้วก็จะรู้สึกแบบหงุดหงิดนี่คือตัวที่มันหวงพื้นที่ตัวเองเป็นอัตตาดีแล้วที่เห็นมันให้อภัยได้เนี่ยมันละเอียดเราจะเห็นตัวที่มันหวงแหนพื้นที่ตัวเองใครไปแตะก็ไม่ได้ใครบอกใครสอนก็ไม่ได้ตัวเนี้ยนี่มันละเอียดเข้าไปแล้วดีมากนะได้ยินได้ฟังพวกเราได้สอบถามเข้ามาเรื่องจิตภาวนาแล้วก็อนุโมทนาบุญเนาะยังมีคนสนใจในการเดินทางในการประพฤติในการปฏิบัติธรรมเป็นสิ่งที่คุ้มกับการลงทุนมันเป็นสงครามที่เราจะต้องพาตัวเองต่อสู้กับอารมณ์ภายในใจตัวเองนะพายุสังขารที่มันหุ้มล้อมจิตใจเราอยู่เราก็ต้องอดทนฝ่าฟันไปให้ได้นะต่อสู้นะเรียนรู้ในการยอมรับนะโดยที่เราไม่ต้องไปตัดสินอะไรอนุโมทนากับพวกเราทุกคนขอให้พวกเราทุกคนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิดสาธุ